จสนายอยู่ที่นั่นไหม แอสตรานั่นเธอเหรอ มีอะไรอ่ะ สกายบอกฉันว่านายอยู่ที่ทองกามีพายุไซโคลนรุนแรงกำลังมุ่งหน้าไปหานาย ฉันจะไปถึงที่นั่นในอีกไม่กี่นาที ขอบใจที่เตือนล่วงหน้านะแอสตราเราจัดการเอง ได้ยินแอสตราแล้วนะทุกคน พายุไซโคลนกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ ของจริง โอ้ไม่ เราจะต้องเตือนทุกคนแล้ว เธอใช้ลำโพงคอนเสิร์ตเสียงดังพิเศษของฉันได้ สวัสดีค่ะ ทุกคน มีพายุไซ